มวยไทยไม่มวยมาก่อนทำไมเปลี่ยนแบบไหนเปลี่ยนเพราะกรรมการเนี่ยเขาให้คะแนนอย่างนี้นักมวยก็เลยต้องทำอย่างนี้สมัยก่อนนั้นนะเขาให้คะแนนแบบการออกอาวุธออกอาวุธเข้าเป้าคู่สู้เจ็บปวดอย่างเงี้ยนะเขาให้คะแนนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ปั้มปัดล้มลงไปไอคนที่ล้มอยู่บนได้เปรียบลงบ่อยก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้หัดแบบการแก้มวยไทยการออกอาวุธว่าคุณนี่แพ้อะไรนะคุณเป็นมวยหมัดหนักจะต้องต่อยยังไงอะไรไม่หรอกกลายเป็นว่าแบกน้ำหนักยกเหล็กปั้มปัดทำยังไงแล้วแต่ที่จะให้คู่สู้ล้มไปทำไมเปลี่ยนทำไมตอนนี้มีกรรมการพรแบบนี้มีให้คะแนนแบบนี้ทำไมจริงๆแล้วเนี่ยมันมีไอ้นี่หลักสูตรของกรรมการที่ทุกคนต้องไปทำการอบรมที่นั่นใช่ไหมเขาให้คะแนนมาแบบนี้แบบเนี้ยแบบที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยคือออกอาวุธจะแจ้งอะไรอยากจะให้แต่ในภาพปฏิบัติแล้วเนี่ยกรรมการเนี่ยมันอยู่กับตัวของตัวเองใช่เพราะอะไรเพราะว่าตัดสินตามเสียนเรื่องจากว่าอะไรพอเขาโหปั๊บอะไรปั๊บเอาละกลัวแล้วไม่มีจุดยืนถ้าจริงๆแล้วนะมวยไทยจะแก้มันดีได้นะเราเรียนมาไงเราให้คะแนนตามหลักของวิชาการเนี่ยคุณลงมาปั๊บนะนั่งเลยแล้วก็บอกกับเซียนมวยไปเลยว่ามวยคุณชนะยังไงคุณแข็งแรงใช่คุณแข็งแรงก็จริงแต่คุณออกอาวุธเข้าเป้าหรือเปล่าถูกไหมแจ้งให้เขาฟังดิเตือนอย่างเดียวพอแจ้งมากพวกเซียนมวยเขารู้ต่อไปเขาจะยังไงเขาจะรู้ไงคุณไม่กล้าแจ้งคุณกลัวอะไรไม่รู้ก็เลยกลายเป็นแบบนี้เดี๋ยวนี้การเป็นคนเนี่ยดูมวยไม่เป็นแล้วดูอย่างเดียวแล้วว่าโอ้แข็งแรงเลยล้มมากมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วทุกค่ายเนี่ยเขาก็ต้องสอนมวยไงทำมวยแข็งแรงโดยการปั้มฟัดเบี่ยงให้ล้มอยู่ล่างใช่ไหมมันก็เลยเป็นอย่างนี้ถ้าคุณออกแบบว่าศิลปะมวยไทยดีว่าทำคู่สู้สวยงามไหมทำการต่อสู้เจ็บปวดออกอาวุธตรงไหนโดนตรงไหนเนี่ยคุณหน้าคณะเขาต้องหัดอย่างนั้นทำมวยมันก็สนุกมาเราก็ได้เห็นศิลปะมวยไทยทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้แล้วใช่คิดว่าครูมวยเปลี่ยนด้วยไหมตอนนี้ครูมวยเนี่ยถามว่าเปลี่ยนไหมเรื่องการชกมวยนี่นะมันก็เปลี่ยนเพราะอะไรเปล่าเพราะว่าพูดตรงๆแล้วโปรโมเตอร์ผมทำมวยมาผมก็ป้อนมวยผมจะเอาคุณมาขอมวยผมทั้งที่คู่เนี้ยต่อยกันสนุกผมก็ไม่ให้ผมก็อยากจัดคู่อยากจัดต่างคนต่างไม่ยอมง้อกันไม่ยอมพึ่งพาอาศัยกันมันก็เลยกลายเป็นว่าพอผมตันคู่ก็เอาตัวเนี้ยในเครือผมเนี่ยนะที่เคยชกกันมา2 ครั้งเนี่ยผมต่อน้ำหนักลงไปกลายเป็นมวยแต่หนักต่อน้ำหนักแล้วคะแนนเนี่ยกรรมการก็ให้ตัดสินมวยแข็งแรงนะมันก็ตัวใหญ่กว่ามันได้เปรียบเนี่ยมันก็ต้องเอาตัวละล้มมาลงข้างล่างคุณก็ตัดสินกันชนะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้คำว่ามวยแพ้ทางกันเนี่ยคุณเข้าใจคำว่ามวยแพ้ทางไหมไม่เข้าใจใช่ไหมครับมวยแพ้ทางหมายถึงว่าคุณเป็นมวยหมัดผมเป็นมวยเตะคุณเข้ามาเนี่ยผมเตะนี่นะต่อยกันกี่ครั้งคุณก็แพ้ผมตลอดใช่ไหมจะไม่มีอีกแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ให้คะแนนนี้พอคุณเข้ามาคุณเตะจริงเดี๋ยวคุณเข้าปั๊มฟันผมอยู่ข้างล่างผมแพ้แล้วเข้าใจไหมมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้เพราะอะไรป่ะโปรโมเตอร์ก็มีส่วนที่ทำให้ศิลปะมวยไทยหายไปไม่สนุกถูกไหมล่ะเพราะคุณไม่มีมวยคุณแบกน้ำหนักแล้วคุณไม่ใช่บีบตรงนี้มันก็เลยมีมวยต่อยกันแต่มองจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยนะเวลาอาจารย์ไปเป็นกรรมการบนเวทีทำอะไรเองชอบกรรมการแยกหรือเอาใบตัวใบความหมายคืออะไรเพราะว่าเป็นมวยสมัยก่อนแต่ว่าเป็นกรรมการสมัยนี้ทำมวยมาก่อนหรือทำมวยนี้ถ้าผมตัดสินนะใช่ผมจะทำแบบของผมเลยผมจะไม่สนใจคะแนนไม่สนใจตรงสมัยนี้แล้วแต่เองแล้วแต่ก่อนที่ผมจะตัดสินเนี่ยผมจะขึ้นชุดของผมเนี่ยจะขึ้นไปบนเวทีบอกให้แฟนมวยรู้ว่าผมเนี่ยไม่ได้ให้ราคาการต่อรองผมให้ศิลปะมวยไทยนะเพราะฉะนั้นคุณเล่นนะคุณต้องดูการออกอาวุธนะไม่ใช่ว่าล้มอยู่บนชนะเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะว่านี่คือมวยไทยนี่มวยปั้ม
ที่มันเปลี่ยนเหตุผลนี่นะเท่าที่ผมสังเกตดูนะคือเราต้องยอมรับอย่างหนึงว่าเมืองไทยเราเนี่ยมันเป็นเมืองเล็กและอย่างหนึ่งเนี่ยค่าตัวนักมวยในเมืองไทยเนี่ยมาตรฐานก็200,000เนี่ยนะหรือ100,000 บาททุกวันนี้นะแต่ว่าไปต่อยกับพวกชาวต่างชาติเนี่ยคุณยอมรับไหมว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาไม่ชอบพวกปั๊มรับปั๊มเปลี่ยนถูกไหมเพราะไม่เป็นปั๊มนี่นะเพราะกิจกรรมปั๊บเขาก็บีบไปบีบพวกเราบีบพวกคนไทยให้มันหายไปโดยโอโต้เพราะอะไรคนไทยไม่ยอมเพราะเงินเนี่ยครับเพราะต่อยในไทยกันเองนานๆจะมีคู่ชกจริงได้100,000 บาท3 เดือนต่อยจริงแต่คุณไปต่อยเนี่ย3 ยกด้วยและต่อยเมืองนอกด้วยแล้วกูตัดเข่าออกแล้วกูได้400,000 500,000มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้มวยไทยมันเลยกลายเป็นสูญพันธุ์นี่คือความหมายเพราะอะไรเพราะว่าเมืองนอกเนี่ยคนเขาก็ต้องรักคนเขานี่คือหลักของความเป็นจริงเนี่ยเพราะเราเกิดมวยไทยทุกวันนี้ที่มันอยู่ได้ต่อยคนชาติต่างชาติศิลปะมวยไทยจริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าลูกเหลี่ยมหักเนี่ยคือชาวต่างชาติเขาพูดไม่ได้ใช่ตอนนี้ฝรั่งมาประเทศไทยปั๊มไม่เป็นตายเลยทำทุกอย่างได้แต่ว่าเวลาปั๊มโอ้สมัยก่อนนี่อีกนะสอบเหมือนกันฝรั่งไม่เป็นใครไม่เป็นกลัวห้ามแต่ทุกวันนี้ไม่ห้ามแล้วเพราะอะไรมาเพราะฝรั่งเริ่มเป็นแล้วมึงปันกูปันมึงแล้วถูกไหมอีกต่อไปนะไม่นานหรอกถ้าฝรั่งรู้จักใครปั้มเปิ้มนะเดี๋ยวเขาก็มีเดี๋ยวไล่ตีอีกคนไทยก็ยอมเพราะอะไรเปล่าเพราะตอนนี้เขาไม่เป็นคู่เจ็บโดเขาตัดมึงเดี๋ยวเขาแข็งแกร่งเขาต่อยมึงทุกอย่างเหมือนกันผมดูแล้วเพราะฉะนั้นผมจะไปต่อยมวยเนี่ยที่บอกมวยไทยนักมวยไทยเมื่อพวกก็แสนชัยกันแหละที่พูดอย่างนี้ไม่ถูกต้องแต่ว่าแสนชัยมาชอบบัมใช่ไหมใช่เขาบอกว่าถูกไม่ดีถูกเพราะพื้นฐานมึงแพ้เข่าอยู่แล้วใช่เขาแพ้มากแต่อย่าลืมนะมวยเข่าเนี่ยคนเนี่ยมันต้องมวยทุกอย่างนะที่นี่นะมวยหมัดมวยเตะมวยเข่ามวยศอกมวยที่ใช้แรงมากที่สุดเนี่ยระหว่างการชกเนี่ยคือมวยเข่าทุกคนกำลาเลยมวยเข่าใช้แรงเยอะเมื่อก่อนมีมวยเข่ากับมวยหมัดตอนนี้มวยเข่ากับฝีมือทั้งนั้นอ่ะจะต่อยคือมาขึ้นไปชกกันนะมวยเข่าเหนื่อยที่สุดเพราะว่าอะไรไหมหนึ่งร่างกายแข็งแกร่งต้องเดินติดตัวต้องปั้มปัดถึงถึงถูกไหมหยุดก็โดนเขาเตะแล้วมวยสบายที่สุดคืออะไรไหมฝีมือพวกสามารถพวกแสนชัยฝีมือไม่ต้องพร้อมกันแต่เด้งแล้วมวยที่ว่าเจ็บตัวมากดังเร็วไปเร็วก็คือมวยหมัดเพราะมวยหมัดนี่ต้องลงทุนเข้าไปต่อยน็อกของคล้ายคุณดูมันดังแล้วแต่ในทำนองเดียวกันมึงก็โดนเตะอุ่มเหมือนกันช้ำในเหมือนกันแล้วก็ดังเร็วเพราะอะไรป่ะเพราะว่ามวยหมัดนี่นะไม่ต้องซ้อมก็ต่อยได้ถ้าคนหมัดหนักนะเพราะมันไม่เหนื่อยเลยเดินต่อยหมัดไม่เหนื่อยอะไรไม่เหมือนมวยเข่าแม่โอ้โหจริงไหมตายที่ผมพูดให้ฟังใช่อาจารย์สมัยก่อนชกกับสไตล์ไหนผมเดินหน้าแทงเข่าผมเดินหน้าผมเป็นคนมวยเดินหน้าถีบซ้ายเตะซ้ายแทงเข่าไปก่อนแทงมาแล้วค่อยจับตีชกกับมวยเข่าด้วยใช่ไหมมวยเข่าผมชอบต่อยมวยเข่ามวยหมัดมวยต่อยมาแต่ไม่ค่อยชอบแบบพวกมวยฝีมือหนีเร็วไม่ชอบเบื่อใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมเหนื่อยแต่ชอบต่อยมวยหมัดเพราะว่าอะไรป่ะมันเป็นการแลกกันไงใช่เราเดินไปเขาเดินมาอย่างเงี้ยใช่แล้วก็สมัครพี่มาบอกว่าตอนนี้มวยไทยโหลดเพราะว่ามีคนเล่นมีอำนาจเยอะมีการพนันเนี่ยทำไมไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าเมื่อก่อนมีมาเฟียเยอะทำไมไอการเล่นคนไทยนี่นะมันเล่นมาตั้งนานแล้วสมัยนี้นะยังเล่นน้อยกว่าสมัยก่อนเลยใช่ทำไมมีสมัครมีคนบอกว่า gambling เสียทุกอย่างทำไมพูดแบบนี้ซินดี้ไม่เข้าใจเพราะว่ามีเกมเล่นตลอดเกมเล่นมันมาตั้งนานแล้วที่เขาพูดอย่างนี้นะมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของเขาที่เขามองกรรมการเขาผู้สามารถเขามองกรรมการว่าที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าการตัดสินมันเปลี่ยนไปแสดงว่าพวกคนเล่นเนี่ยเขามีการได้เสียเงินทองแล้วก็มีการคอร์รัปชันใช่นี่ไงสามารถก็เลยพูดคำนี้ออกมาแล้วก็สมัยก่อนมีมาเฟียคนใหญ่ใช่ไหมแต่ว่านี่ไม่ใช่คอร์รัปชันใช่ไหมสมัยนี้นะสมัยก่อนนะมาเฟียเขาไม่คอร์รัปชันแคลธนิกุล
เขาตรงไปตรงมา ใครทำไม่ดีจ้างกรรมการลงโทษเอาจริง ใช่ คนก็ไม่กล้า เกลือไหม ตอนหัวหน้าผมเอง เออ ผมเป็นหัวหน้าผม ใช่ แล้วนี่นะแล้วพอแกตายไปนะทุกวันนี้มาเฟียมันไม่กลัวกันเนี่ย ใช่ มันก็เลยโอ้โหเละเทะหมด Today everyone's mafia is not afraid of anybody. Before they were afraid of people. แล้วชนิกุลโทรมาหาผม เออ ก้อยไม่มีเงินใช้มาขอเฮียนะเฮียให้ เออ ใครมาจ้างผมล้มมวยยอมแพ้นะ ใช่ เดี๋ยวปลุกมุ้งยิงแม่งเลย ใช่ใช่ก็สมัยก่อนมีนักมวยห้ามชกเพราะว่ามีคนพูดลงใช่ไหม ไอ้เชียนเนี่ยเขาไล่เลิก ตอนนี้มีใช่ไหม แบบไหน บางครั้งซินดี้ดูมวยมีกรรมการหยุด โอ้ยมีตลอดมีทุกวัน มีเยอะใช่ไหม สองวันนี้ก็มี เออ สองวันนี้ทั้งคู่เลย ใช่ ไม่ชกกัน จริงๆ Candidate ใช่ไหม กรรมการก็หยุดเรียกมาเตือน ใช่ หยุดเรียกมาเตือน ใช่ไหม จริงก็ปุ๊บกลับ ใช่ มี ใช่ ทุกวันนี้ก็มี ใช่แต่ว่าตัวนี้นักมวยหามนะคะเวลาแบบนี้ ไม่จะชกดองไว้เลย 6 เดือน1 ปี สมัยก่อนต้อง6 เดือน ใช่ นะสมัยนี้นะ ก็6 เดือนเลยแหละแต่มันกลับมายาก เพราะว่าคนเขาไม่ได้ดูมวยแล้วเขาเล่นกันมานานเขาถือว่ามึงยังมาโกงเขาใครโดนไล่ลงเนี่ยน้อยคนที่ได้กลับมา นอกจากอยู่กับมาเฟีย ใช่เออไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน ใช่ ผมก็โดนไล่ลง เออ เคยโดนไล่ลง ใช่ หยุด ทำเองหลายครั้งไหม ฮะ ทำเองหลายครั้งไหม ไม่เคย ไม่เคย ตัวเองไม่เคยล้มมวยเลย เออ หัวหน้าคณะนี่นะ ไม่ใช่เวลากรรมการทำนี้เคย ผมเหรอ เคยทำ เคย เคยเออ มันต่อยรู้กัน เออ มันต่อยพูดอย่างเงี้ยมันตีอยู่ตีเนี่ย เออ ผมก็เตือนมาเฮ้ยชกนะ ใช่ ไม่ควรผมว่าหยุด ใช่ ไล่มันทั้งคู่เลย ใช่ทำไมชกทำไม อืม มาวิธี ดูออกบางทีนักมวยเนี่ยเตะบางทีนั่นรับไอ้นั่นเตะนี่คือว่ามันรู้ผัดกันแตะนะ ใช่ นักมวยถึงที่จำไว้นะขึ้นบนเวทีนะที่จำไว้นะขึ้นบนเวทีนะคุณผมไปต่อยกันใช่ไหมเราต้องพยายามเอาคุณเจ็บใช่ไหม ใช่ เพราะเราผมเตะปุ๊บเนี่ยผมเตะคุณจะเต็มหน้าแข้งเลย ใช่ ผมก็ต้องเบิ้ลใช่ไหม ใช่ ที่เข้าไป ใช่ แต่นี่ไม่ปึ๊บแล้วออกมาแล้วมึงเตะกูเนี่ยเนี่ย ใช่เล่นเชิง เออ แต่ว่าสมัยก่อนมีนักมวยพูดกันมีคารหัสแกนสักดิ์แต่ว่าสู้จริง ใช่ พูดกันแต่ว่าทำจริง จริงๆผมก็มาเพื่อนกัน แล้วก็ จำจริง มีสมาร์ทดิโซนอยพูดกัน เออ แต่ว่าโอ้ จริงชกกั ท้าน มัน แต่ว่าเราไม่ฟันศอกกัน เหรอ ไม่ฟันศอก ไม่เอาเจ็บ ไม่ตัวอย่างเดียว ใช่ แล้วก็เพื่อนล้มไปนะไม่เตะซ้ ใช่ ำไม่เอา แต่ว่าเขาหน้าเสมอ ไม่ใช่ He's like, we were friends, so we didn't throw elbows smart at him, but he totally kneed him in the face. ไอ้เขาหน้าเนี่ยผมจะพูดถึงนี่ฟังมันเป็นลูกถนัดของผม ใช่ แล้วมันบอกผมว่าไงป่ะไอ้ยต้อยเพื่อนกันนะชกกันไปแต่กีฬานะบอกโอเค พอกรรมการเรียกมาจากเวทีใช่ไหม ใช่ มันบอกว่าไงรู้ไหมมันบอกต้อยเต็มที่เลย ใช่ใช่ เต็มที่กูเต็มที่เลย แต่ว่าเสร็จชกคุยกัน คุยกัน ใช่ไหม อันนี้เต็มที่ผมก็ตีอย่างเงี้ยมันตัวอย่างเงี้ยมันก็ปอดเนี่ยพอปอดปั๊บผมตีมันตัวเงี้ยผมปอดปั๊บปีนะแล้วโดนแม่งด่า เออใช่ โอ้ขอโทษลดน้ำหนักเยอะใช่ไหม 22 ปอนด์ครึ่ง22 ปอนด์ครึ่ง แบบนี้ทำไม่เข้าใจไม่ใจาย เนี่ย15 วันไงกินข้าวเงี้ยอะไรเงี้ยนะ 15 วัน กินข้าวอย่างนี้นะกินแต่น้ำร้อนกลางวันนี่ใส่เสื้อแล้วเย็นซ้อมมวยอ่ะกินกระทิงแดงซ้อมเสร็จนี่นะ7 ปอนด์นะน้ำหนักลดอะเช็ดเถื่อโอ้โหลดเพลียมากเลยพรุ่งนี้จะต่อยนะนี่นะพรุ่งนี้จะชั่งน้ำหนักนะวันนี้นะ2 โมงเช้านะโดดเชือกเอายาเนี่ยตัวโดด ใช่ เช็ดเถื่อ10 โมง ใช่ ชั่งน้ำหนักเกิน4 ปอนด์ เออ ทำมาเนี่ยกินข้าวกันช้อนเดียว แล้วก็เอาจานใบหนึ่งเอาเกลือใส่เกลือป่นใส่มะนาวหั่นบางๆวางไว้กระติกน้ำร้อน ใช่ ถือเนี่ยหิวน้ำมาเพื่อเอามะนาวแตะ โอ้ แล้วเสื้อ3 ตัวกางเกง2 ตัวบ่าย2 โมงเข้าสุ่มไก่เข้าเนี่ยสุ่มไก่อะเอาเตาน้ำแล้วก็สุ่มไก่ครอบอะ ใช่ เช็ดร้องไห้เงี้ย ร้องไห้ไหมร้องไห้ลดน้ำหนักดิ นะฟังนะ
เหงื่อออกตัวมันแล้วไปช่างเกิน2 ปอนด์เข้าไปอีกทีนึงเหงื่อออกไปช่างน้ำหนักไม่ลดละ2 ปอนด์ลดไปเยอะแล้วไงทำไงอ่ะตอนเย็นไม่กินอะไรเลยอย่างเลย 129 pounds ใช่ไหม ขาดไป2 ปอนด์ครึ่ง 129 pounds นี่ 6 นอนยังไง foot บ้างพี่ตอนคืนอะกินยานอนหลับนะนอนเงี้ยเนี่ยแล้วก็เอาถุงพลาสติกอะเยี่ยวเงี้ยแล้วนอนอย่างเงี้ย ไม่ได้ โอ้ทรมานไม่ได้อาบน้ำเช็ดน้ำร้อนนะอาบแต่น้ำร้อนนะ กี่วัน 7 วัน He couldn't shower for like 7 days because the water would go in his skin. He had 15 days to lose 22 pounds. ไปช่างมานะช่างมันตอนเช้าอะ133 ปอนด์สามารถลดปอนด์ดีเลยนะ129 ปอนด์ครึ่งกินข้าวอย่างเงี้ย Oh. กินเข้าอีกกินน้ำแดงผมกินแล้วพอเช้าตาลึกนะตามันโหลแล้วลิ้นเนี่ยไม่รู้เรื่องอะผมก็นอนแช่น้ำ ก็ครบได้นะ ตอนเย็นมาตอนเย็นเนี่ยตัวเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมาอีก8 ปอนด์ แบบนั้น แต่ตาลึกขาวันนั้นนะชกเสร็จนะสามารถเดินลงไปทีผมเดินอย่างเงี้ยมันล้าวอ่ะมันล้าวอ่ะ ใช่ มันมีแรงไม่มีแรงอะไร เสร็จชกอาจารย์ไม่สบายกี่วัน อีกกี่วัน กว่าจะฟื้นเหรอ ใช่ อีก4-5 วันจะฟื้นนะ ก็โอเคนะ ผมพูดอย่างนั้นมันมีเด็กอยู่ ใช่ใช่ ถ้าไม่หมดแล้วมา7วันนี้ทางอย่างเงี้ยมันเร็วใช่ไหมผมก็เดินทางซ้ายมันหนีขวาผมแทงขวามันหนีซ้ายผมรู้แล้วนี่ผมเดินดักที่ตรงมุมอ่ะมันหนีไม่ออกอ่ะผมขยับจะแทงซ้ายมันก็ต้องออกขวา ใช่ ผมอยากแทงซ้ายออกขวาผมแทงขวาดักปุ๊บโดนเต็มแม่งตุกหนีไป ใช่ใช่ ว่ามัน ก็ ดี เขาบอกว่าอาจารย์แขนใช่ไหมที่สัมมนาอาจารย์ทำแบบนี้ด้วยตรงนี้ดูโอ้รู้จักเทคนิคนี่นะ คนนี้เลย